เอาแล้วครับมองปลาโจกมองซางโลครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่ได้พอกันหลายมื้อเนาะยามเม็ดยามม่วงก็บ่ถือช่วงนี้มื้อนี้ก็มาพอกับเบาต่ำหน้าเป็นแกคือเก่าครับมันพามายามม่วงมื้อนี้มีม่วง7กับม่วง4 7 เส้นกับ4 เส้นนะครับฝนตกพ่อแม่พี่น้องเลยช่วงนึงน้ำลงตอนนี้น้ำกำลังเริ่มขึ้นครับนิดหน่อยอื่นน่าจะขึ้นแห้งนะครับเพราะว่าน้ำชี้ขุ่นๆแล้วมื้อนี้ด่างเลยแข็งมากนี่เหมือนเนาะปลาย่อนครับเหมือนนี้ตัวแหลกแหกม้านครับพี่น้องปลาย่อนหนูน้อยครับกำลังเพาะได้พวกพี่น้องกำลังเฮ็ดปลาย่อนมากนะมาตัวเดียวเท่านี้ก็นี่ครับปลาย่อนมาด่างที่2ครับเอาแล้วครับมองปลาโจกมองซางโลครับอันนี้หัวแหลมน่าจะเป็นปลาโจกน่าจะไม่เป็นปลาหมกบ้านนะครับเสียงฟังเสียงมันนะครับตรงนี้มองซางโลครับมองซางโลกำลังเห็นผลครับสงสัยน้ำแดงกำลังถือกับปลาหาวอยู่ครับหลังจากที่หายไปหลายมื้อครับปลาบ่ถึงงอกกันนะเรือบ่ได้ลงเนาะตัวนี้น่าจะเป็นปลาโจกมั้งครับผมไม่แน่ใจเพราะหัวแหลมนะครับนี่ครับตัวนี้อาจจะเป็นปลาโจกแต้มที่2ครับเอาด้วยครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ปลา2 ตัวนะครับเป็นปลาโจกครับดีครับปลาโจกนี่คือปลาโจกนะครับปลาโจกแม่น้ำโขงคล้ายๆปลาหมกบ้านนะครับเนาะแต่ว่าปากเพิ่นสีแหลมกว่าจักหน่อยนี่ครับปลาโจกถือม่วงเก็บอันนี้ก็ปลาย่อนหนูครับปลาย่อนหนูนี่ครับน้ำมันจะคล้ายๆหนูนะครับเบิ่งพ่อแม่พี่น้องนี่เบิ่งครับน้ำเบิ่งอาคากับน้ำมันจะขึ้นนานูนะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ผมเบาต่ำกับ
เอาไว้สำนีเนาะครับแต่ว่าไปเบิ่งมืออื่นเพราะจะเปรียบเทียบใส่กับมืออื่นเสาตอนแรกนะครับอันนี้คือตอนแรกที่ผมยามม่วงอยู่นี่มันได้2 ตัวนะครับไปเปรียบเบิ่งมืออื่นว่ามันสิได้จักตัวลองเบิ่งครับสิได้หรือบ่ได้นะผมก็บ่จักนะครับแต่ว่าสิลองเปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปพอกันมืออื่นครับมื้อนี้เอาไว้สำนีก่อนมืออื่นเดี๋ยวผมสิถ่ายอีกเลยก็ว่ามันสิกับตอนกลางวันกับกลางคืนก็สิได้หลายนะครับน้ำกำลังแรงขึ้นครับฝนกำลังตกเนาะตอนนี้ก็ยังขึ้นฝนก็ยังลิ่นอยู่ครับเอาครับพอกันมืออื่นครับพ่อแม่พี่น้องวันดีตอนเช้าๆครับคืบฝ่าคืบฝนพายุเนาะเปิดคืบเบิดไปพยายามม่วงสีเสร็จก่อนครับเปรียบเทียบกับเมื่อวานจักสิเป็นอะไรพวกนี้พี่น้องเลยน้ำขึ้นเยอะครับมากเกือบแขนเนาะปลาสกายพี่น้องเลยตัวแรกเนี่ยมันมอง4 เซนมันเริ่มเห็นปลาแล้วครับ4 เซนเริ่มทำงานนะครับกูมือเนี่ยบ่มีพี่น้องเลยเห็นมาแล้วครับ4 ตัวกูมือเนี่ยบ่มีเลยอ้าวเป็นบ่ครับเปิดปดได้ของพี่น้องเลยปลาครับปลาเดี๋ยวปวดครับวันนี้นี่ครับนี่เดี๋ยวปวดนะครับมอง4 เส้นเลาะลำตะฟังปลาโอเดปอดครับโอเดปอดนี่พี่น้องเลยยาวไปยาวไปโอเดปอดนี่พี่น้องเลยฝากกดติดตามช่องเฮาเด้อครับทีมงานบ่าวบนบาทหน้าวิเกยินดีนะครับหลายมือนะครับที่เวยร่วมคลิปมันบ่ได้ครับใส่มือละตัว2 ตัวเริ่มได้แต่ปลาม่องเก็บมาบ้านนะครับ2 ตัวผมก็เอาลงให้โฟเมพี่น้องเบิ่งดูคันบ่ได้ปลาเอาลงมันก็บ่คักปานใดนะครับมันบ่ได้ปลดปลายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมันก็บ่คักปานใดครับครับเป็นหน่อยครับ
มอง4ก็พอได้อยู่ครับมาอีกแล้วครับเอาหนีปลดหยาบไปมาเลยปลาเลยมันมีกระดูกในทางหลังครับมันสีแทงเลยตัวนี้ตบหยาบครับเดินไปยังบุญปลดออกข้างหลังนะครับตัวนี้ปลดทั้งหลังก็จะขาดกระดูกในหลังคุณโอ้ยบันเอาบันเอาบันเอามาเจ้เอาแล้วครับบันพอได้อยู่ครับบันพอได้ปวนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังถือครับเอาแล้วมันอยู่ครับมันหนูมีเลยของพี่น้องปลาขาวกับปลาสกางปลาปากปลานี่ครับปลามองหน่อยถืออยู่ครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะไปหลุดมองไงครับผมเนาะมองเก็บปิดถ่ายอยู่เว้ยปลาปากครับปิดถ่ายปลาปากอันนี้เข้าพยายามมองไงเนาะพ่อแม่พี่น้องมันมองไงเหรอครับมองเก็บเส้นเนี่ยก็4 เส้นน้อยหนึ่งมันมาเอาเลยพี่น้องเป็นจังไดมันดีกว่าโอ้โหเลยดิครับพ่อพี่น้องอันนี้ปลาหมักบานครับว่านปลาโจครับคล้ายๆกันกับปลา2 ชนิดชิมีเสียงด้วยครับหรือว่าชิบุได้กับมองเจ็ดถือจำขาวเลยตัวนี้
ถือซุ่มได้เนาะเอาเลยดับสองขาครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็มาเบิ่งปลาเนาะครับว่ามันสิได้เหนื่อยได้หลายปานใดแต่ว่าเปรียบเทียบกับเมื่อวานน่ะแค่มองเก็ด2ตัวมื้อนี้ได้ปลามอง4ปลาเก็ดกับปลามองเก็ดได้ตัวหนึงนะครับปลาหมกบ้านเนาะเมื่อวานนี่ได้ปลาโจกกับปลาย้อนก็มื้อนี้ก็ถือว่าปลาหน่อยถึกหลายนะครับเพราะว่าน้ำมันแรงขึ้นเนาะเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งปลาเด้อเดี๋ยวครับพ่อแม่พี่น้องมันสิเป็นปลาเก็ดนะสัดส่วนหลายครับมันปลาหมกเก็ดนี่สิได้ตัวหนึงได้แต่ปลาหมกบ้านนะที่มันคล้ายๆปลาโจกที่ผมเว้านะครับตัวเมื่อวานนี่ปลาโจกครับตัวมันสิปากแหลมนะครับตัวนี้มันสิปากปูแต่ว่าเป็นปลาตระกูลคล้ายๆเดียวกันนะครับปลาเก็บขึ้นเมื่อนะครับเดี๋ยวหน้ามาขึ้นครับผมใหญ่ลักเครือขึ้นนั่นนี่ขึ้นประมาณว่าหนึ่งครับรวมทั้งหมู่บ้านใหญ่ใหม่ครับน้ำขึ้นครับกันขึ้นหอดยานกวดกุ้งได้พ่อแม่พี่น้องเลยฝากกดติดตามช่องของเฮาได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซุ้มเฮาเฮ็ดคลิปต่อครับเล่าบ้านๆหน้าเวียงแก่ครับเอาถุงก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยถุงใส่ปลาครับ วันนี้มันสิได้แต่ปลาเก็ตนะครับมันนะครับคู่มือโอ้ลายมือได้บ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งลงเบิ่งกันได้มือละตัว2ตัวครับวันนี้น้ำแรงครับคนลึกถือแง่ปลาปากตัวงามนะครับนี่ครับปลาปากนี่ตัวงามครับปลาเมืองสีปลาสก้างก็ถือทำไมนี่ปลาสก้างสก้างเดี๋ยวปลาเก็ตครับขาเสาปลาสกางเป็นส่วนลายกับมันเพราะไรพ่อแม่พี่น้องเลยมันนี่ก็เลยสีลงไงพ่อแม่พี่น้องเลยวันนี้ปลาปากนี่แต่หลุ่นนี่ครับหลุ่นงามแล้วครับปลาหมกสีอันนี้มงเก็ตได้ตัวเดียวครับวันนี้ซ้ำตอนหน่อยเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่ติดตามส่องบาวบานๆหน้าเวียงแก่ของเฮาครับบานในพวกกระจิยามมองเลยก็ขึ้นไปหาเหตุการณ์เห็นงานต่อครับนี่แหละครับน้ำกำลังมาครับนี่เบิ่งครับฝ่าขึ้นพายุเขาครับวันนี้เขามา2 มื้อนะครับก็เลยเฮ็ดให้ปลาถือแน่เนาะน้ำพัดขึ้นเป็นตะกี้น้ำมันสีขาวนี่น้ำสีขุ่นๆแดงๆนะครับนี่พวกนี้พี่น้องมันก็เริ่มท่วมก็กลางเฮาเนาะพื้นสูงเอาคลิปนี้ก็สำนีแล้วครับไว้พอกันคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องครับผมขอบคุณครับ